ทุกคนรู้ดีว่าน้ำมันขึ้นลงตามกลไกของตลาดโลกครับแต่ในจังหวะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนมันทำให้เกิดคำถามคาใจครับว่าสรุปแล้วราคาน้ำมันในไทยมันจำเป็นต้องแพงในระดับนี้จริงหรือไม่รายการคิดพิเศษตอนนี้จะพาไปแกะโครงสร้างราคาน้ำมันณโรงกลั่นครับว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรยังตอบโจทย์หรือไม่ในวันที่โลกผันผวนรุนแรงหรือถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องออกแบบโครงสร้างนี้กันใหม่ หัวใจสำคัญที่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมราคาน้ำมันไทยเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่าราคาณโรงกลั่นครับซึ่งเปรียบเสมือนกระดุมเม็ดแรกของโครงสร้างราคาน้ำมันทั้งหมดเลยก่อนที่จะกลายเป็นราคาน้ำมันปลายทางที่พวกเราเติมกันที่หน้าปั๊มน้ำมันประเทศไทยเรามีโรงกลั่นน้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูง6แห่งครับมีกำลังการผลิตโดยปกติเนี่ยเกินกว่าความต้องการที่ใช้ในประเทศแต่การตั้งราคาณโรงกลั่นของไทยไม่ได้ถูกคำนวณจากต้นทุนการผลิตจริงในรั้วโรงกลั่นนะครับแต่ว่ามันคำนวณจากราคาน้ำมันสำเร็จรูปหรือน้ำมันที่กลั่นแล้วซึ่งซื้อขายกันอยู่ที่ตลาดสิงคโปร์ให้การอธิบายเรื่องราคาน้ำมันให้เข้าใจง่ายที่สุดเราต้องเริ่มจากการมองว่าน้ำมันก็คือสินค้ามาตรฐานทั่วโลกครับที่เหมือนกับทองคำเลยเมื่อเป็นสินค้าที่คนทั้งโลกต้องการและมีมาตรฐานเดียวมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีราคากลางครับเพื่อให้ผู้ซื้อและก็ผู้ขายตกลงกันได้โดยไม่สับสนเหมือนเวลาเราเช็คราคาทองวันนี้ว่าบาทละเท่าไหร่น้ำมันก็มีราคากลางแบบนั้นเหมือนกันครับเพื่อป้องกันไม่ให้ใครโกงราคาหรือไปกดราคาจนระบบการค้ามันพังโดยตลาดกลางเหล่านี้แบ่งออกเป็น2ประเภทครับอันแรกคือตลาดซื้อขายน้ำมันดิบและอันที่2คือตลาดซื้อขายน้ำมันสำเร็จรูปที่กลั่นแล้วนะครับตลาดน้ำมันดิบหลักของโลกนี้ก็มีอยู่3ที่ครับได้แก่น้ำมันดิบดูไบซึ่งมาจากแหล่งตะวันออกกลางและเป็นตัวแทนสำคัญของภูมิภาคเอเชียน้ำมันดิบเบรนท์จากทะเลเหนือบริเวณระหว่างเกาะอังกฤษกับสแกนดิเนเวียซึ่งใช้เป็นราคากลางในยุโรปและน้ำมันดิบ WTI หรือ West Texas Intermediate เป็นราคาหลักของทวีปอเมริกาส่วนตลาดซื้อขายน้ำมันสำเร็จรูปที่เรามาเติมกันก็มีอยู่3แห่งทั่วโลกเหมือนกันครับได้แก่ตลาดนิวยอร์กหรือไนเมกตลาดลอนดอน ICE และตลาดสิงคโปร์ไซเมกแต่ละแห่งก็จะเป็นตัวแทนของภูมิภาคต่างๆของโลกครับดังนั้นเวลาเราได้ยินว่าประเทศไทยใช้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่อ้างอิงจากราคาตลาดสิงคโปร์นั่นแปลว่าเราอ้างอิงกับตลาดโลกที่สิงคโปร์ครับไม่ใช่ไปอ้างอิงราคาหน้าปั๊มที่คนสิงคโปร์เขาเติมน้ำมันเพราะว่าสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการค้าน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนั่นเองครับซึ่งไทยเราเพิ่งเริ่มใช้ราคานี้เป็นฐานในการคำนวณราคาณโรงกลั่นเมื่อปี 1991 เพื่อเปิดตลาดเสรีกลุยทางให้เอกชนเข้ามีบทบาทในการกลั่นน้ำมันมากขึ้นโดยเราตั้งราคาต้นทุนณโรงกลั่นผ่านวิธีคิดที่เรียกว่าราคาเสมือนนำเข้าหรือ import parity ครับอธิบายง่ายๆก็คือแม้ไทยจะกลั่นน้ำมันได้เองในประเทศแต่ว่าเราสมมุติหรือว่าแซงทำเป็นว่าไม่มีโรงกลั่นครับต้องไปซื้อน้ำมันสำเร็จรูปจากตลาดสิงคโปร์เพื่อนำเข้ามาใช้ดังนั้นมันจะมีค่าขนส่งค่าประกันภัยหรือค่าความสูญเสียระหว่างทางถูกบวกเข้าไปที่ราคาต้นทุนณโรงกลั่นด้วยเหมือนกับว่าน้ำมันมันถูกขนมาจากสิงคโปร์จริงๆครับวิธีคิดนี้ถูกให้เหตุผลครับว่าเพื่อไม่ให้ราคาน้ำมันในประเทศมันถูกกว่าตลาดโลกมากจนเกินไปประเทศไทยไม่ได้ใช้แค่น้ำมันในประเทศอย่างเดียวครับแต่ว่าเรามีการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปไปขายต่างประเทศด้วยการตั้งราคาณโรงกลั่นให้ใกล้เคียงกับตลาดสิงคโปร์หรือตลาดโลกจึงเป็นเหมือนการดึงให้โรงกลั่นยังอยากจะขายในประเทศอยู่ไม่หันไปส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปทั้งหมดและช่วยให้มีน้ำมันหมุนเวียนในประเทศได้อย่างต่อเนื่องครับวิธีคิดและกลไกนี้มันทำงานเงียบๆโดยไม่มีใครกังขามันมาโดยตลอดครับจนกระทั่งวิกฤตสงครามตะวันออกกลางมันจุดให้ค่าการกลั่น
ดีดตัวจาก2บาทพุ่งไปที่6บาทต่อลิตรตัวเลขที่กระโดดขึ้นมาแบบนี้เองมันเป็นชนวนให้สังคมเริ่มมองว่าสิ่งที่เคยสมเหตุสมผลในอดีตอาจจะไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไปหรือไม่ฝั่งอุตสาหกรรมโรงกลั่นน้ำมันก็ออกมาชี้แจงเรื่องตัวเลขค่าการกลั่นที่ขยับจาก2บาทไปแตะที่6บาทต่อลิตรว่าเป็นเพียงดัชนีส่วนต่างระหว่างราคาน้ำมันในตลาดโลกเท่านั้นครับไม่ใช่กำไรสุทธิอย่างที่หลายคนเข้าใจเพราะว่าเบื้องหลังตัวเลขนี้มันยังมีต้นทุนแฝงที่โรงกลั่นต้องแบกรับเพิ่มขึ้นประมาณ 3-6 บาทต่อลิตรไม่ว่าจะเป็นค่าพรีเมียมน้ำมันดิบค่าขนส่งทางเรือและค่าประกันภัยของน้ำมันดิบที่ขนส่งเข้ามาซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่ค่าการกลั่นรายวันไม่ได้สะท้อนออกไปครับโรงกลั่นยังย้ำถึงความเสี่ยงในระบบการค้าเสรีที่ต้องจัดซื้อน้ำมันดิบล่วงหน้า 1-2 เดือนทำให้ต้องแบกรับความผันผวนของราคาตลาดโลกโดยไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยครับว่าราคาในอนาคตจะเป็นอย่างไรถึงอย่างนั้นบางช่วงเวลาที่ค่าการกลั่นปรับตัวลดลงอยู่ในระดับที่ต่ำมากจนไม่ครอบคลุมต้นทุนในการดำเนินงานโรงกลั่นก็ยืนหยัดเดินเครื่องผลิตต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ประเทศไทยเกิดวิกฤตพลังงานขาดแคลนครับก่อนจติกาวนิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์กับรายการคีย์เมสเสจครับว่าเขาตั้งข้อสังเกตคำชี้แจงเหล่านี้แล้วก็พยายามนำเรื่องต้นทุนในอดีตมาปนกับค่าการกลั่นในปัจจุบันทั้งที่คุณกรณ์บอกว่ามันเป็นคนละเรื่องกันซึ่งสร้างความสับสนให้กับสังคมครับในวิกฤตน้ำมันครั้งนี้โรงกลั่นน้ำมันกำลังได้กำไร2เด้งในมุมคุณกรณ์ครับเรื่องแรกคือกำไรจากสต็อกน้ำมันเนื่องจากโรงกลั่นต้องซื้อน้ำมันดิบตุนเอาไว้ล่วงหน้าประมาณ60วันเมื่อเกิดสงครามและราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นแบบฉับพลันโรงกลั่นจึงได้กำไรจากการนำเข้าน้ำมันในราคาที่ถูกไปเมื่อ2เดือนที่แล้วที่ออกมาขายในราคาตลาดปัจจุบันที่แพงกว่าเด้งที่2คือค่าการกลั่นหรือว่า GRM ซึ่งเป็นสูตรคำนวณส่วนต่างระหว่างราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่กลั่นแล้วกับราคาน้ำมันดิบในเวลาปัจจุบันเหมือนกันนะครับถ้าเราจะตัดเรื่องสต็อกน้ำมันเก่าออกไปเพราะว่าค่าการกลั่นหรือว่า GRM มันคำนวณจากราคาน้ำมันสำเร็จรูปมาลบด้วยราคาน้ำมันดิบในช่วงเวลาเดียวกันก็จะพบว่าโรงกลั่นก็ได้ประโยชน์จากกลไกตลาดโลกที่น้ำมันสำเร็จรูปมันขาดแคลนหนักกว่าน้ำมันดิบทำให้ค่าการกลั่นสูงขึ้นจาก2บาทเป็น6บาทต่อลิตรทันทีครับซึ่งถ้าดูสถิติย้อนหลังค่าการกลั่นมักจะมีตัวเลขที่สูงขึ้นในช่วงเวลาที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันปรับตัวขึ้นเสมอซึ่งมันก็จะเป็นจังหวะเดียวกับที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนเรื่องค่าครองชีพนั่นเองครับด้วยเหตุนี้ในบางประเทศจึงเลือกใช้มาตรการทางภาษีเข้ามาจัดการโดยปล่อยให้กลไกราคาหรือกลไกตลาดมันดำเนินไปตามปกติแต่เมื่อใดที่รัฐเห็นว่าผู้ประกอบการมีกำไรส่วนเกินมากจนเกินสมควรในช่วงวิกฤตรัฐจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าภาษีลาภลอยหรือ windfall tax เพื่อดึงกำไรเหล่านั้นกลับคืนมาเป็นรายได้ของรัฐครับแต่ประเด็นเรื่องของการเก็บภาษีลาภลอยก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ครับว่าจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัดครับว่ากำไรระดับไหนที่ถือว่าเป็นส่วนเกินในมุมของคุณกรณ์ตัวชี้วัดที่ชัดเจนคือค่าการกลั่นครับเนื่องจากกระบวนการกลั่นเป็นเพียงแค่กระบวนการแปรรูปต้นทุนการดำเนินงานเช่นค่าไฟหรือค่าแรงพนักงานเป็นต้นทุนคงที่ครับไม่ได้ขึ้นลงตามราคาน้ำมันดิบหากในสภาวะปกติค่าการกลั่นลิตรละ2บาทครอบคลุมต้นทุนและผลกำไรที่เหมาะสมแล้วดังนั้นในสภาวะวิกฤตแบบนี้ถ้าค่าการกลั่นขยับขึ้นไปจาก2บาทนี้รัฐบาลก็อาจจะพิจารณาใช้ตัวเลขส่วนตรงนี้มาเป็นส่วนเกินเพื่อเป็นฐานในการเก็บภาษีลาภลอยได้การเก็บภาษีลาภลอยอาจจะช่วยบรรเทาความรู้สึกไม่เป็นธรรมของสังคมได้ในระดับหนึ่งครับแต่ว่านั่นเป็นเพียงแค่การจัดการกับผลกำไรที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้ไปแตะที่กระดุมเม็ดแรกอย่างวิธีคิดราคาณโรงกลั่นและกรณีที่จะออกแบบกันใหม่คุณกรณ์ก็เสนอแนวทางการปรับปรุงไว้4แนวทางครับแนวทางแรกคือการยกเลิกการบวกค่าขนส่งและค่าประกันภัยโดยแยกสูตรราคาขายน้ำมันสำเร็จรูปออกเป็น2กลุ่มครับคือกลุ่มที่ผลิตเพื่อส่งออกไปขายต่างประเทศก็ให้บวกต้นทุนเหล่านี้ไปได้ตามปกติ
แต่สำหรับน้ำมันที่ขายให้กับคนไทยในประเทศต้องตัดทิ้งต้นทุนทิปเหล่านี้ออกไปครับซึ่งการตัดส่วนนี้ออกไปอย่างเดียวเนี่ยคุณกรณ์คำนวณว่าราคาณโรงกลั่นจะถูกลงได้ทันทีประมาณ 1-2 บาทต่อลิตรและทางที่ 2คือการบังคับให้โรงกลั่นเปิดเผยต้นทุนการกลั่นที่แท้จริงเพื่อนำมาเปรียบเทียบกับราคาอ้างอิงของตลาดสิงคโปร์ได้ชัดเจนครับที่ผ่านมาฝั่งโรงกลั่นเขามักอ้างว่าต้นทุนการกลั่นเป็นความลับทางการค้าที่มีผลต่อการแข่งขันซึ่งก็ฟังได้นะครับแต่ว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่กำไรโรงกลั่นพุ่งสูงขึ้นขนาดนี้การยกเรื่องนี้มาเป็นเหตุผลยิ่งทำให้สังคมเกิดความเครือบแคลงใจก่อนหน้านี้เมื่อปี 2517 กระทรวงพลังงานได้ออกประกาศกระทรวงให้โรงกลั่นต้องแจ้งต้นทุนการนำเข้าน้ำมันดิบและค่าดำเนินการในการกลั่นแต่เรื่องก็เงียบไปครับโดยไม่มีรายละเอียดว่ายังดำเนินการอยู่หรือไม่ปัจจุบันตัวเลขต้นทุนจริงของโรงกลั่นจึงยังเป็นปริศนาอย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 26 มีนาคมกระทรวงพลังงานออกประกาศกระทรวงอีกครั้งครับให้โรงกลั่นน้ำมันรายงานต้นทุนในการกลั่นน้ำมันดิบต่ออธิบดีกรมธุรกิจพลังงานภายในเวลาเที่ยงของทุกวันศุกร์แนวทางที่ 3 คือให้กระทรวงพาณิชย์ควบคุมราคาณโรงกลั่นโดยให้อำนาจกระทรวงพาณิชย์ขยายขอบเขตกำกับดูแลครับอาจจะกำหนดเพดานค่าการกลั่นไม่ให้เกิน 2 บาทต่อลิตรในช่วงที่ประชาชนเดือดร้อนหนักแบบนี้และในทางกลับกันเพื่อความเป็นธรรมต่อภาคธุรกิจหากช่วงไหนตลาดซบเซาจนค่าการกลั่นต่ำกว่า 50 สตางค์รัฐก็ต้องมีกลไกในการเข้าไปชดเชยเพื่อพยุงให้ธุรกิจยังเดินหน้าต่อไปได้ส่วนในทางสุดท้ายคือการใช้วิธีเดียวกันกับโรงไฟฟ้าครับคือกรณีของไฟฟ้าเนี่ยจะมีหน่วยงานกลางเป็นผู้กำหนดราคาขายแล้วก็มีโครงสร้างการซื้อขายที่ชัดเจนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับซื้อไฟฟ้าเพียงรายเดียวจากผู้ผลิตซึ่งราคาที่รับซื้อนั้นก็เกิดจากกระบวนการประมูลแล้วก็แข่งขันกันหลักการนี้เปิดโอกาสให้ผู้ผลิตเสนอผลตอบแทนต่อการลงทุนที่ตัวเองยอมรับได้ใครผลิตได้ต้นทุนต่ำกว่าก็เสนอราคาที่แข่งขันได้มากกว่าซึ่งเป็นกลไกหนึ่งในการกำหนดราคาที่เหมาะสมให้ภาคเอกชนได้รับผลตอบแทนที่เป็นธรรมครับหากระบบโรงกลั่นออกแบบใหม่ได้ในลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางที่ดีครับโดยใช้การแข่งขันหรือการกำหนดสูตรคำนวณราคาที่อิงกับประสิทธิภาพของแต่ละโรงกลั่นสำหรับข้อกังวลที่ว่าการเข้าไปกำกับดูแลเช่นนี้จะทำลายระบบตลาดเสรีและกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการหรือนักลงทุนหรือเปล่าคุณกรณ์ชวนดูกลุ่มธุรกิจโรงไฟฟ้าในไทยครับที่ยังได้รับผลตอบแทนอย่างมหาศาลแม้จะดำเนินธุรกิจภายใต้โครงสร้างการกำกับดูแลของรัฐที่กำหนดราคาไว้ชัดเจนก็ตามส่วนประเด็นความเสี่ยงที่ว่าโรงกลั่นทั้ง6แห่งอาจจะเลือกไม่ขายในประเทศแล้วก็หันไปส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปไปต่างประเทศทั้งหมดคุณกรณ์มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากในทางปฏิบัติครับและรัฐบาลมีอำนาจในการกำกับดูแลปริมาณการจำหน่ายและการส่งออกเพื่อรักษาความมั่นคงทางพลังงานของชาติอยู่แล้วซึ่งผมยอมรับเลยครับว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องระมัดระวังนะครับมันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนไม่ได้เถียงในประเด็นนี้นะครับแต่ผมถือว่าเรื่องของโรงกลั่นเรื่องของอุตสาหกรรมน้ำมันเนี่ยมันกึ่งเป็นยูทิลิตี้มันกึ่งมันเป็นปัจจัยสำคัญต่อค่าครองชีพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ระบบเศรษฐกิจโดยรวมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าใจกว้างมากแล้วนะครับที่เปิดให้เป็นเรื่องของเอกชนล้วนๆเลยก็ว่าได้นะฮะด้วยการขายหุ้นที่รัฐบาลเคยถืออยู่ลงไปแต่ถ้ากลไกนี้เนี่ยมันทำให้ระบบเศรษฐกิจแล้วก็ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีเหตุมีผลที่สามารถที่จะนำกลับมาทบทวนแล้วก็พิจารณาได้ด้านดร.ครุจิต นาคอนทัพอดีตปลัดกระทรวงพลังงานซึ่งปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสถาบันปิโตรเลียมและพลังงานแห่งประเทศไทยเห็นต่างออกไปในบางประเด็นครับพร้อมอธิบายว่าหลายคนกำลังเข้าใจผิดเรื่องราคาณโรงกลั่นตัวเลขที่เราเห็นจากตารางของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.จริงๆแล้วไม่ใช่ราคาที่โรงกลั่นขายน้ำมันให้กับลูกค้าจริงแต่ว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าราคาเงาครับหรือราคาจำลองที่รัฐกำหนดขึ้นมาโดยอิงกับราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดสิงคโปร์บวกกับต้นทุนบางส่วนไม่ใช่ราคาที่ใช้ซื้อขายกันจริงในทุกดีลการค้าหน้าที่ของราคาเงาคือเพื่อให้บรรดาผู้ค้าน้ำมันหรือปั๊มต่างๆใช้อ้างอิงครับว่าถ้าโรงกลั่นในไทยตั้งราคาสูงไปจากนี้พวกเขาสามารถเลือกปฏิเสธไม่ซื้อจากโรงกลั่นไทยได้แล้วก็ไปจ้างเรือนำเข้าน้ำมันจากสิงคโปร์มาขายแทนได้
เพราะราคาเงารวมต้นทุนค่าขนส่งและค่าประกันเรือต่างๆมันรวมมาให้แล้วครับในโลกของการซื้อขายจริงราคาณโรงกลั่นถูกกำหนดผ่านการเจรจาซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงไม่ต่างจากการซื้อขายในตลาดสดครับหากใครซื้อน้ำมันในปริมาณมากหรือมีประวัติการชำระเงินที่ดีก็มีอำนาจต่อรองให้ได้ราคาที่ต่ำกว่าราคาเงานอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับจังหวะของตลาดหากเป็นช่วงที่ความต้องการใช้น้ำมันต่ำโรงกลั่นก็อาจจะยอมขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาเงาเช่นเดียวกับราคาตั๋วเครื่องบินที่เปลี่ยนไปตามช่วงเวลาและความต้องการในการเดินทางครับคุณครุจิตได้โต้แย้งตัวเลขของคุณกรณ์ที่บอกครับว่าหากตัดค่าขนส่งและค่าประกันภัยออกไปน้ำมันจะถูกลงลิตรละ 1-2 บาทโดยประเมินว่าน้ำมันดีเซลราคาจะลดลงได้เพียง 25-30 สตางค์ต่อลิตรเท่านั้นขณะที่น้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์แม้จะมีต้นทุนค่าขนส่งและค่าประกันอยู่ระดับใกล้เคียงกันแต่ยังมีต้นทุนอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าปรับปรุงคุณภาพน้ำมันครับเพื่อให้ได้มาตรฐานยูโร 5 ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 40 สตางค์ต่อลิตรทำให้เมื่อนำมารวมกันแล้วต้นทุนส่วนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 70 สตางค์ต่อลิตรดังนั้นสรุปก็คือคุณครุจิตมองว่าต่อให้ตัดค่าขนส่งและค่าประกันภัยออกไปจริงราคาน้ำมันก็ไม่ได้ถูกลงไปกว่าเดิมเยอะครับเพราะว่าในสถานการณ์วิกฤตต้นทุนน้ำมันในตลาดโลกปรับเพิ่มขึ้นครั้งละหลายบาทการไปโฟกัสที่ราคาต้นทุนหลักสตางค์นั้นจึงแทบไม่สามารถจะแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพงในภาพรวมได้เลยส่วนแนวทางที่ให้รัฐเข้าไปแทรกแซงหรือควบคุมกลไกราคาน้ำมันคุณครุจิตไม่เห็นด้วยครับแม้เจตนาจะช่วยลดภาระประชาชนแต่ในทางปฏิบัติอาจจะสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมไทยเคยมีบทเรียนมาแล้วครับจากการใช้ระบบต้นทุนบวกกำไรหรือว่าระบบ Cost Plus ในอุตสาหกรรมเอทานอลและไบโอดีเซลช่วงปี 2548 ครั้งนั้นรัฐกำหนดราคาจากต้นทุนจริงของผู้ผลิตแล้วก็บวกกำไรขั้นต่ำเข้าไปแต่โรงงานแต่ละแห่งมีต้นทุนไม่เท่ากันบางแห่งมีประสิทธิภาพสูงต้นทุนต่ำขณะที่บางแห่งต้นทุนสูงกว่าเมื่อรัฐต้องกำหนดราคากลางจึงจำเป็นต้องอิงจากโรงงานที่ต้นทุนแพงที่สุดครับเพื่อให้ทุกคนนั้นอยู่รอดได้ผลที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าโรงงานที่มีประสิทธิภาพดีกว่าได้กำไรส่วนเกินจำนวนมากขณะที่ประชาชนกลับต้องทนใช้พลังงานในราคาแพงเกินความจำเป็นเพื่อไปอุ้มโรงงานที่มีประสิทธิภาพต่ำระบบนี้ทำลายแรงจูงใจในการพัฒนาประสิทธิภาพของอุตสาหกรรมในระยะยาวและเมื่อราคาพลังงานในตลาดโลกปรับตัวลดลงรัฐก็ไม่สามารถปรับราคาลงตามได้ทันครับทำให้คนไทยต้องใช้พลังงานในราคาที่แพงค้างแบบนี้ต่อไปหากนำแนวคิดเดียวกันนี้มาใช้กับราคาน้ำมันก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดปัญหาซ้ำรอยเดิมอีกทั้งยังเพิ่มความเสี่ยงน้ำมันขาดแคลนเพราะเมื่อรัฐเข้าไปกำหนดราคาขายให้ต่ำกว่าตลาดแรงจูงใจในการกักตุนน้ำมันเพื่อส่งออกไปฟันกำไรส่วนต่างที่อยู่ต่างประเทศมันจึงเพิ่มสูงขึ้นทันทียกตัวอย่างสถานการณ์ปัจจุบันที่คุณครุจิตให้ข้อมูลก็คือณวันที่ 26 มีนาคมราคาน้ำมันดีเซลของมาเลเซียคือ 46 บาทต่อลิตรเมียนมาอยู่ที่ 69 บาทต่อลิตรลาวอยู่ที่ 64 บาทต่อลิตรและกัมพูชาคือ 58 บาทต่อลิตรหากราคาน้ำมันในไทยถูกกดให้ตัวเลขมันต่ำกว่าตัวเลขประเทศเพื่อนบ้านมากๆช่องว่างนี้จะกลายเป็นเชื้อไฟที่สุ่มให้เกิดขบวนการกักตุนและลักลอบขนน้ำมันเถื่อนข้ามพรมแดนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับซึ่งต่อให้รัฐจะสั่งห้ามส่งออกแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงขบวนการเหล่านี้ก็มักจะหาช่องว่างจนเจอเสมอแต่ผมว่ากลไกตลาดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ประเทศไม่ขาดแคลนน้ำมันถ้าให้เลือกกันเนี่ยระหว่างมีน้ำมันใช้กับมีน้ำมันแพงเนี่ยจะเลือกอะไรเพราะเราอยากจะได้ the best of both worlds น้ำมันก็ต้องมีไม่ขาดแล้วก็ต้องราคาถูกแล้วคนไทยเนี่ยมีนวัตกรรมในการขี้โกงอยู่แล้วลักลอบส่งของไปชายแดนเนี่ยจะไปห้ามบอกว่าห้ามกักตุนไปเคยจับใครได้ที่ไหนอ่ะการรักษาโครงสร้างราคาให้เป็นไปตามกลไกตลาดเสรีจึงเป็นวิธีการที่คุณครุจิตมองว่าปลอดภัยที่สุดในการรักษาสมดุลของระบบเพราะราคาที่สะท้อนความเป็นจริงจะทำหน้าที่กำกับดูแลทั้งปริมาณความต้องการและการจัดหาให้มันเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติครับ
ไม่มีระบบไหนที่ไร้ที่ตินะครับตลาดเสรีอาจจะทำงานได้ดีในวันที่ทุกอย่างเป็นปกติแต่ในวันที่โลกปั่นป่วนมันก็ส่งแรงกระแทกมาถึงผู้คนโดยตรงเช่นกันวิกฤตที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้กำลังบีบให้ทุกประเทศรวมถึงไทยเราต้องกลับมาทบทวนตัวเองใหม่ครับว่าอะไรที่มันยังใช้ได้อยู่หรือระบบอะไรที่ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเพราะว่าวิกฤตแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ